นะคะตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็จะกักแอมให้เองนะคะอันนี้เป็นตัวแรกก็จะยืดได้บางนะคะก็จะประมาณนี้เลยโอ้บางมากเห็นนะน่ารักจริงเลยนะคะเราก็คลิปต่อไปเราขอยืดแบบทำให้ดูแต่แบบว่าไม่เห็นหน้านะคะอันนี้ก็จะบางประมาณนี้เลยบางมากบางมากปิดมือนะคะค่อนข้างติดอะค่ะนู่นแหละเนาะแต่เราเอาออกได้ไม่ง่ายมากเลยนะคะมันไม่ได้ติดกันก็ดีอ่ะก็ดีมากนิ่มมากชอบค่ะรักค่ะตอนนี้รักมากค่ะไม่ใช่อะไรหรอกนะเพราะว่ามันนิ่มอ่ะแล้วก็ชอบอ่ะก็ประมาณนี้พอดีกับนี้นะคะมาดูเสียงจิ้มกันดีกว่านี่ค่ะก็จะให้ดูตัวสลากก็จะเป็นตัวประมาณนี้เองค่ะเห็นหรอก็แล้วตัวสลากก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะคะก็จะแบบอันนี้มากเลยเราต้องใส่กล้องหลังไม่ใช่แหละต้องถ่ายกล้องหลังแหละตอนนี้ก็ต้องขอโทษนะด้านไปผิดเลยนะคะก็รอบบ้านนะคะเกมก็เลยให้ดูหน่อยนะคะไปทำติดตัวกันเลยดีกว่านะคะมาดูอันที่สองแล้วเราก็จะใส่ตามกันต้องการมาดูก็ไม่ติดกันเลยดีกว่าติดตัวเฉยออกมาแล้วเฉยขอโทษนะคะว่าสายกันก็ต้องขอโทษนะถ้าเป็นสีขาวเพราะว่าก็ไม่อยากสีแล้วก็ได้นะคะว่าเป็นสีก็ยังไม่ได้ใช้นะคะก็ต้องขอโทษนะถ้าไม่ได้ใช้จริงๆต้องมีสีนะแต่เราไม่ใช้นะคะจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ก็แต่ตามที่อยากได้กันเลยนะมาดูตัวที่สองกันดีกว่าก็อยากชิ้นจิ้มนะคะก็จิ้มก็อาจจะฟินนะคะมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะตัวที่สองทำตัวที่สองกันเลยก็จะกลับตามที่ต้องการนะคะขอหน่อยเดียวขอนี้นะคะตามกาวที่อยากได้ก็ขอเท่านี้นะเราทำ2ตัวเลยตัวที่สองนะคะใส่น้ำไปกลางฝานี้ครึ่งนึงของกาวนะคะครึ่งนึงของกาวก็ครึ่งช้อนนะคะเต็มช้อนเลยแล้วกันนะโอเคคนให้เข้ากันอาจจะน้ำเยอะไปก่อนนะไม่เป็นไรนะเราไปใส่น้ำเยอะจนเกินไปไม่ไหวค่ะเข้ากันแล้วแต่รู้สึกว่าเหลวมากเลยค่ะใส่น้ำเยอะเกินใช่ต้องขอโทษนะคะว่ามันใส่น้ำเยอะเกินนะคะก็ต้องใส่กาวเพิ่มอีกหน่อยนะคะที่ของกาวปริมาณหน่อยค่ะเท่านี้ค่ะนี่ค่ะโอเคเก่งมากค่ะเท่านี้นะคะกาวก็จะเหลือนุกแล้วก็หยุดก่อนนะคะเป็นกาวแบบนี้นะคะกาวที่โอเอก็จะได้นะคะใช้ได้หมดกาว
ช้เป็นเงินสดนะคะก็อาจจะต้องใช้9 คนนะคะนี่นะคะก็จะไม่ต้องเห็นหน้ามากก็ได้เนาะก็จะบางนี้นะคะก็จะดูค่ะตัวสลากก็จะได้ค่ะเนื้อที่ค่อนข้างที่จะเข้ากันง่ายนะคะเข้ากันปุ๊บนะคะก็จะใส่กีซาลินบอแลกผสมน้ำนะคะก็กีซาลินบอแลกน่าจะหมดพอดีนะคะก็ผสมน้ำเลยนะก็ใส่เท่านี้เลยแล้วกันเนาะจะใช้หมดไปเลยแล้วกันยังไงต้องหมดอยู่แล้วแน่นอนไม่แน่ก็อาจจะไม่พอด้วยซ้ำค่อนข้างจะไม่เห็นมากค่ะอันนี้แค่บอกนะคะว่าลีเยอะมากนะคะก็คนกันเลยค่ะก็ขอโทษนะอาจจะเข้ากล้องสะเทือนหน่อยแต่ว่ากล้องไม่ลงนะคะค่อนข้างที่อาจยืดได้แล้วแต่ว่าจะเหลวไปหน่อยนะคะคนให้เข้ากันค่ะน่าจะเป็นก้อนใกล้ที่จะค่อนข้างที่ใกล้จะเป็นก้อนนะคะใส่ไปเทียมค่ะเทียมหมดเลยแล้วกันเนาะน่าจะไม่พอค่ะตอนนี้นะพิชลีน่าจะไม่พอนะคะหรือว่าก็พอนะคะจะไม่พอนะที่ไม่พอนะไว้ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องคนเรียนนะจะกระเด็นหกได้ผสมกิซาลินใหม่ค่ะนะใส่ให้หมดก่อนผสมกิซาลินหน่อยค่ะเท่านี้นะโอเคใส่น้ำไปโอเคกิซาลินหกระวังนะคะใส่น้ำครึ่งฝาสองนะคะใส่น้ำครึ่งฝาอย่างนี้2ค่ะกะเอานะคะนี่นะกะเอาว่าจะพอไหมนี่ตั้งหมดเลยคนให้เข้ากันก่อนเลยคนน้ำยากิซาลินให้เข้ากันเลยนะคะเข้ากันปุ๊บก็จะได้ที่ประมาณนี้นะคะก็ใส่ไปเลย2 ช้อนนะคะช้อนหนึ่งนะคะใส่ไปช้อนหนึ่งก็คนค่ะก็จะมีความนิ่มจะเป็นก้อนมากขึ้นเลยนะคะก็จะเป็นก้อนอย่างนี้แล้วก็จะยืดนะคะก็ไม่รู้ว่าจะแข็งหรือเปล่านะก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะคะกายนะคะนี่ไม่ได้แข็งเลยนะถ้ามันแบบว่ามันจะแข็งมันต้องกายก่อนแล้วถ้าแข็งปุ๊บเจยากมากค่ะถ้าจะให้ใส่บีไนนะคะคนนะคะตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างใกล้จะเป็นมากเลยก็จะแบบนี้ค่ะยืดได้เยอะมากยืดได้ยาวก็บางค่ะที่รู้นะคะก็ออกเป็นก้อนแล้วก็ทำได้ง่ายมากเลยนะอุปกรณ์ด้วยนะคะถ้าใครไม่มีอะไรอุปกรณ์อะไรตามหาซื้อได้ร้านทั่วไปเลยนะคะถ้ากิซาลินไม่มีกันให้ซื้อตามร้านขายยานะคะแต่เราใช้เป็นกิซาลินขวดเล็กนะคะขวดเล็กประมาณนี้ดูขวดเล็กเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเยอะใช่ไหมถ้าทำเยอะก็ใส่กิซาลินในขวดใหญ่นะคะจะใช้เป็นผู้ทำสลาม9 ขวดแต่ว่าขวดใหญ่9 ใส่9 ขวดแล้วแต่ตัวเลยก็นะทำอย่างนั้นนะใช้9 ขวดใหญ่กิซาลินขวดใหญ่ค่ะนะคะก็นั่นนะคะสมมติเราใช้กิซาลินขวดใหญ่แล้วเราจะใช้กิซาลินหมดได้ใช้9 ขวดใหญ่นะคะ9 ขวดเล็กก็ได้9 ขวดเล็กก็ได้แต่มันจะเปลืองหน่อยนะคะถ้าใช้เยอะก็ซื้อไปเลยขวดใหญ่ถ้าแบบว่ากิซาลินมันสามารถให้เป็นง่ายแต่ถ้ากิซาลินหมดก็ขอทยอยใส่กาวลงไปนะคะและถ้าสมมติกาวยังเหลืออยู่ทยอยใส่กาวลงไปนี่ค่อนข้างที่จะเป็นก้อนก็เอาทำงานให้เป็นก้อนแล้วก็เอาตั้งไว้ก่อนแล้วก็ทำให้จนกว่ากิซาลินจะหมดแล้วก็ไปผสมกันนะคะอย่างนั้นก็ได้ก็จะมีประโยชน์ตามตัวนี้ก็เด้งด้วยนะยืดได้บางด้วยแต่ตัวไหนนิ่มกว่า2 ตัวแรกเพราะเราว่าตัวแรกนิ่มกว่า
นะคะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่แบบว่าหนืดเหนียวมากเลยนะคะก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะเป็นก้อนแล้วก็แผ่ได้บางนะคะก็ขอโทษนะถ้าแผ่เราไม่เห็นหน้านะคะแผ่ได้บางแล้วก็แบบไม่ใช่ง่ายนะคะก็จะประมาณนี้เลยก็ที่ไม่ฟินเท่าไหร่นะคะก็ฟินนะคะแต่ไม่ฟินเท่าไหร่มานี่จะดีกว่าใช่มาลองที่กันดีกว่าก็อาจจะแข็งตัวหน่อยนะคะก็แบบจะขาดง่ายด้วยเนาะก็จะนิ่มอยู่นะคะตัวนี้ประมาณกระดับนี้นะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายจะนะคะก็เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่อยเจอกันใหม่นะคะบายสวัสดีค่ะขออนุญาตไปเล่นสลาม